ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับกลางป่าลึกที่เต็มไปด้วยสิงสาราสัตว์ซึ่งเป็นที่หมายตาของนายพรานเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกับพรานสมและพรานเขียวที่ได้เข้ามาในป่าแห่งนี้เช่นกันพวกเขาเดินตามรอยเลือดที่หยดไปตามทางเนื่องจากพรานเขียวยิงกวางตัวใหญ่เขางามได้1 ตัวแต่กระสุนไม่ถูกจุดตายจึงทำให้กวางตัวนั้นแค่ได้รับบาดเจ็บและหนีหายไปอย่างรวดเร็วพรานสมพรานเขียวและลูกน้องอีก1 คนจึงติดตามแกะรอยเลือดของมันไปอย่างไม่ลดละเพื่อหวังจะนำตัวมันกลับไปทำเป็นอาหารและเขาของมันยังสามารถนำไปขายในเมืองได้อีกด้วยทั้ง3เดินลึกเข้าไปเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่พบกวางตัวนั้นและรอยเลือดที่พวกเขาแกะรอยมาก็ได้หายไปแล้วตอนนี้ก็เป็นเวลาจวนจะมืดค่ำพวกเขาจึงตกลงค้างแรมกันที่นี่โดยหาไม้มาขัดห้างเพื่อที่จะใช้พักแรมก่อนฟ้ามืดพอตกดึกทุกคนก็ได้หลับกันไปหมดแล้วเหลือเพียงทิศที่รับหน้าที่เฝ้ายามอยู่ในขณะที่เขากำลังนั่งสับประงกอยู่นานก็ได้ยินเสียงของสัตว์ดังมาจากในป่าเขาจ้องเขม็งไปยังที่มาของเสียงทันใดนั้นก็ปรากฏร่างของกวางตัวใหญ่เดินออกมาจากพุ่มไม้ทิดจำได้ดีว่ากวางตัวนี้เป็นตัวที่พวกเขากำลังตามหามันค่อยๆเดินกระเพกเข้ามาใกล้กองไฟทิดที่เห็นดังนั้นจึงคว้าปืนลูกซองยาวยกขึ้นมาประทับเล็งไปที่ร่างของกวางตัวนั้นเมื่อมันเดินเข้ามาใกล้จนอยู่ในระยะทิดจึงตัดสินใจเหนี่ยวไกปืนก่อนที่กวางตัวนั้นจะล้มลงและแน่นิ่งไปเกิดอะไรขึ้นเอ็งยิงอะไรวะไอ้ทิดเฮ้ยนั่นกวางตัวเมื่อกลางวันที่ข้ายิงมันนี่วะมันเข้ามาได้ยังไงวะก็จู่ๆมันโผล่มาจากป่าจะปลุกพรานก็กลัวมันจะหนีผมก็เลยกลั้นใจยิงเข้าไปที่หัวมันซะเลยเป็นยังไงล่ะทิดพูดพลางโอ้อวดฝีมือการยิงของตัวเองพรานสมและพรานเขียวยิ้มรับอย่างยินดีเพราะจะได้ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยติดตามไล่ล่ามันอีกต่อไปทั้ง3ตกลงกันว่ารุ่งเช้าค่อยลงไปจัดการกับซากของกวางตัวนี้และได้แยกย้ายกันพักผ่อนเวลาล่วงเลยไปจนกองไฟของพวกเขานั้นเริ่มมอดทิดที่ยังนั่งเฝ้ายามอยู่ก็รู้สึกถึงบรรยากาศที่เปลี่ยนไปเสียงจิ้งหรีดเรไรที่เคยได้ยินกลับกลายเป็นความเงียบสงัดได้ยินเพียงเสียงหายใจของตัวเองเท่านั้นสักพักก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมันไม่ใช่เสียงของสัตว์แต่เป็นเสียงคล้ายเสียงกระโดดดังขึ้นรอบๆบริเวณที่พวกเขาอยู่พลานผมได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้อะไรวะไอ้ทิดคนจะหลับจะนอนมันก็คงเป็นเสียงของสัตว์นั่นแหละพวกเอง2 คนอย่าเพิ่งทะเลาะกันข้าว่าบรรยากาศมันแปลกๆอยู่นะทันใดนั้นก็มีบางสิ่งกระโดดออกมาจากเงามืดของป่ามันคือผีกองกอย3 ตัวที่มีร่างกายอัปลักษณ์ความสูงของมันนั้นราว1 เมตรเห็นจะได้มันมีส่วนทองที่ปูดโปนออกมาและที่สำคัญมันมีขาเพียงข้างเดียวพวกมันค่อยๆกระโดดและเคลื่อนตัวเข้ามายังซากกวางที่นอนอยู่เมื่อเข้ามาถึงมันก็รุมกัดกินเนื้อกวางอย่างมุมมาม
ทั้ง3 คนได้แต่นั่งมองภาพอันน่าสยดสยองพี่กองก้อยพวกเราจะทำยังไงกันดีพลานทิดกระซิบถาม2 พรานด้วยความหวาดกลัวพรานเขียวล้วงมือเข้าไปในยามและหยิบอะไรบางอย่างออกมานี่เป็นกระสุนอาคมที่ข้าปลุกเสกเอาไว้เอ็ง2 คนเอาไปคนละ 2 นัดจำเอาไว้ถ้าไม่จวนตัวจริงๆอย่ายิงออกไปผีกองก้อยพวกนี้มันอาฆาตแรงหากพวกเราจัดการมันไม่ได้รับรองว่ามันตามเล่นงานพวกเราจนตายแน่ทิดรีบรับกระสุนอาคมมาก่อนจะนำกระสุนใส่เข้าไปในรังเพลิงแต่โดยความตื่นเต้นและความกลัวทำให้ทิดมือไม้สั่นเผลอทำกระสุนตกลงไปข้างล่างแย่ละไอ้ทิดมันรู้แล้วว่าพวกเราอยู่บนนี้ผีกองกอยทั้ง3 ตนกระโดดมาที่ต้นไม้ที่พวกเขาอยู่ก่อนที่พวกมันจะพากันตะเกียกตะกายปีนขึ้นมาทิดที่หวาดกลัวจนคุมสติไม่อยู่จึงยกปืนขึ้นมาหวังจะยิงไอ้ทิดอย่ายิงกระสุนพุ่งทะลุร่างของผีกองกอยตัวหนึ่งจนมันล้มลงนอนแน่นิ่งอยู่ที่พื้นเมื่อมันเห็นพวกพ้องถูกทำร้ายผีกองกอยที่เหลือจึงแสดงท่าทางเกลี้ยวกล่อมแยกเขี้ยวส่งเสียงขู่ร้องคำรามมันพยายามปีนขึ้นต้นไม้มาอย่างไม่ลดละพรานสมและพรานเขียวจึงตัดสินใจช่วยกันยิงสกัดไว้เมื่อมันเห็นว่าไม่สามารถปีนขึ้นต้นไม้ได้พวกมันจึงค่อยๆล่าถอยและหายเข้าไปในเงามืดทั้ง3ได้แต่นั่งมองหน้ากันไปมาทิดที่หวาดกลัวมากก็เริ่มคุมสติไม่อยู่และได้รบเร้าให้พรานทั้ง2พาเขากลับเข้าหมู่บ้านเอ็งใจเย็นๆสิวะไอ้ทิดผีกองกอยพวกนี้มันอาฆาตแรงเกิดลงไปแล้วหนีไม่ทันแต่ตายกันหมดแน่ถ้าพรานอยากอยู่ก็อยู่ไปผมไม่เอาด้วยแล้วเมื่อพูดจบทิดก็รีบปีนลงมาจากห้างด้วยความเป็นห่วงพรานสมและพรานเขียวจึงตัดสินใจตามลงมาด้วยทั้ง3ยืนมองไปมาอยู่สักพักเมื่อไม่เห็นถึงความผิดปกติใดๆจึงพากันออกเดินทางกลับเข้าหมู่บ้านเดินกันมาได้สักพักก็มาถึงชายป่าท้ายหมู่บ้านทั้ง3รู้สึกโล่งใจขึ้นมาเล็กน้อยแต่ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนมีบางอย่างกำลังตามมาจากทางด้านหลังรีบหนีเร็วพวกมันตามมาแล้วอีกไม่ไกลก็จะถึงวัดแล้วพวกมันคงไม่กล้าตามเข้าไปหรอกสิ้นเสียงของพรานเขียวทั้ง3ก็ออกตัววิ่งด้วยความเร็วโดยมีผีกองกอย2 ตัวกำลังกระโดดไล่ตามมาติดๆทั้ง3วิ่งมาจนเกือบจะถึงวัดแต่โดยความมืดทำให้ทิดสะดุดกิ่งไม้ล้มลงไปนอนกับพื้นโอ้ยพรานสมพรานเขียวช่วยผมด้วยไอ้สมมาช่วยไอ้ทิดเร็วเดี๋ยวข้าจะทวงเวลามันเอาไว้พรานสมรีบเข้ามาพยุงทิดให้ลุกขึ้นส่วนพรานเขียวแกยกปืนขึ้นมายิงสกัดถ่วงเวลาให้พรานสมและทิดหนีไปเสียงปืนดังขึ้นสนั่นลั่นป่าแต่ด้วยความมืดทำให้พรานเขียวยิงไม่โดนตัวของพวกมันเมื่อเห็นท่าไม่ดีพรานเขียวจึงตัดสินใจที่จะวิ่งหนีแต่ผีกองกอย2 ตัวที่ไล่ตามมาก็ได้กระโดดตะครุบร่างของพรานเขียวฉีกกระชากกัดกินร่างของแกทั้งเป็นเสียงร้องโหยหวนของพรานเขียวทำให้ทิดและพรานสมหันกลับไปมองผีกองกอย2 ตัวกำลังรุมกัดกินพรานเขียวที่กำลังดิ้นทุรนทุรายเมื่อเห็นว่าช่วยพรานเขียวไม่ทันแล้วพรานสมจึงรีบพาทิดหนีเข้ามาในเขตของวัดซึ่งระหว่างนั้น
ก็เห็นหลวงพ่อเจ้าอาวาสยืนรออยู่ไม่ไกลหลวงพ่อช่วยพวกผมด้วยหนีอะไรกันมาล่ะโยมผีกองก้อยครับหลวงพ่อไอ้เขียวโดนพวกมันฆ่าตายไปแล้วเมื่อพรานสมพูดจบก็ปรากฏร่างของผีกองก้อย2 ตัวที่โผล่ออกมาจากเงามือริมฝีปากของมันเต็มไปด้วยเลือดพวกมันมองมาที่พรานสมและทิศด้วยสายตาที่อาฆาตแต่ด้วยบารมีของหลวงพ่อทำให้พวกมันไม่สามารถเข้ามาใกล้ได้อาตมาขอชีวิตของโยม2 คนนี้เถอะนะอย่าได้สร้างบาปกรรมแก่กันอีกเลยเมื่อหลวงพ่อท่านพูดจบผีกองกอย2 ตัวก็ได้คำรามออกมาก่อนที่พวกมันจะพากันกระโดดหายเข้าไปในป่าเช้าวันต่อมาพรานสมและทิศได้พาชาวบ้านออกตามหาร่างของพรานเขียวก่อนจะนำร่างของแกกลับไปทำพิธีตามศาสนาพรานสมกับทิศได้ตัดสินใจบวชให้พรานเขียวเพื่อตอบแทนที่แกได้สละชีวิตเพื่อช่วยพวกเขาเอาไว้ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องกองก้อยอสุรกายสยองหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ